ตอนนี้เรือเข้าฝั่งทางสวีเดนละทางโกเทนเบิร์กละแล้วก็วันนี้เป็นวันทำงานกำลังจะขึ้นเรือละหรือกำลังจะลงเรืออะไรนี้แล้วแต่คนจะเรียกแล้วก็ตอนนี้ก็รอเวลาขึ้นเวลาลงเรือไปทำงานอาทิตย์นี้ทำงานวันจันทร์ถึงวันอังคารหน้าถึงได้กลับบ้านก็วิ่งไปกลับระหว่างก็เทนเบิร์กเดนมาร์กชื่อท่าเรือฝั่งเดนมาร์กชื่อเฟรเดริกซัมอันนี้รอเขาเปิดให้รถบรรทุกลงมาเป็นทางท้ายเรือนี้ท้ายเรือกำลังเปิดให้รถบรรทุกคือเรือลำนี้ที่วิ่งระหว่างสวีเดนเดนมาร์กใช้เวลา3 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถบรรทุกคือบรรทุกได้เป็น100 คันที่นี่เรือลำนี้แล้วรถบรรทุกของที่ต่างประเทศเนี่ยคือใหญ่มากวันนี้ก็อากาศดีฤดูร้อนรถบรรทุกก็ลงมาแล้วก็รับคือวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับทั้งวันทั้งคืนช่วงระหว่างจันทร์ถึงศุกร์แล้วพวกนี้ลงมาเดี๋ยวคันใหม่ก็ขึ้นคือรถบรรทุกนี่จะเต็มทั้งวันทั้งคืนดูสังเกตรถบรรทุกจะยาวมากที่นี่ยาวเหมือนรถไฟเลยคือเขาขนของระหว่างจากเดนมาร์กสวีเดนแล้วก็สวีเดนเดนมาร์กแต่ก็มีมาจากเยอรมันฝรั่งเศสโปแลนด์ที่เคยเห็นบ่อยๆนะโปแลนด์นี่เยอะเลย